สวัสดีครับผมวันนี้มาอัปเดตหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับก่อนที่จะมีการแถลงนโยบายชัดทางด้านของท่านนายกนะครับแพทองทาได้มานะครับให้สัมภาษณ์นะซึ่งก็หลายท่านก็ติดตามนะครับมีข้อมูลอย่างไรในเรื่องของโครงการนี้นั่นคือโครงการดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทก็มีความชัดเจนในเรื่องของการเตรียมพร้อมนะครับผมในวันพรุ่งนี้ก็คือ13 กันยายนนะครับผมก็จะได้รับทราบในเรื่องของความชัดเจนโครงการนี้นะครับซึ่งในเนื้อความในการสัมภาษณ์นะครับก็มีการระบุชัดเจนนะครับว่าถ้าเป็นในส่วนของภาพรวมทางด้านของนายกนะครับแพทองทาจะเป็นคนอภิปรายนะครับนะต่อหน้ารัฐสภาในวันพรุ่งนี้นั่นคือ12 กันยายนนะครับว่าภาพรวมของเกี่ยวกับนโยบายใหญ่ๆนะครับผมที่จะขับเคลื่อนทั้งระยะสั้นระยะกลางหรือว่าระยะยาวจะมีโครงการไหนอย่างไรแต่แน่นอนครับในปัจจัยหนึ่งที่ประชาชนให้ความสำคัญนั่นคือในเรื่องของโครงการดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทซึ่งทางด้านของท่านนายกก็กล่าวบอกว่าในเรื่องของรายละเอียดหรือการแถลงความชัดเจนโครงการดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทนี้จะทำการมอบหมายนะครับให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านพิชัยนะครับได้ทำการอภิปรายในเรื่องของรายละเอียดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาติดตามแน่นอนครับว่าวันพรุ่งนี้ชัดเจนแน่นอนนะครับเดี๋ยวในท้ายคลิปไปฟังนะในเรื่องของการสัมภาษณ์ท่านนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีความชัดเจนเกี่ยวกับโครงการนี้อย่างไรแน่นอนครับนักข่าวถามประเด็นสำคัญหลายๆประเด็นก็เดี๋ยวไปดูในเรื่องของการตอบจากทางด้านของนายกแพทองทานอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ภาพหนึ่งที่หลายท่านจดจำได้ดีทางด้านของนะครับท่านภูมิธรรมได้มากล่าวแล้วก็บอกไว้ว่าในส่วนของเฟสแรกนะที่จะมีการจ่ายนะซึ่งจ่ายแบบเงินสดด้วยนะครับคือโอนเข้าบัญชีโดยตรงอันเนี้ยก็เดี๋ยวรู้กันนะครับว่าภาพนี้วันพรุ่งนี้ที่มีการแถลงโดยทางด้านของนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นภาพนี้หรือไม่นะในเรื่องของเฟสแรกก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันบวกกับผู้พิการถูกไหมครับผมนะซึ่งแกก็ให้ข้อมูลไว้ก็คือว่ารับเป็นเงินสด 10,000 บาทโอนเข้าบัญชีโดยตรงซึ่งในเรื่องของวันเนี่ยจริงๆก็บอกไว้ก็คือวันที่20 กันยายนเป็นต้นไปซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันชัดเจนอีกทีนึงแหละว่าในเรื่องของวันที่โอนเป็นอย่างไรสิ่งหนึ่งที่เราได้จากข้อมูลนะครับที่คุณภูมิธรรมได้บอกไว้คือกลุ่มแรกเนี่ยพอโอนเข้าเป็นเงินสดก็แน่นอนครับประชาชนก็กดออกมาเป็นเงินสดได้และก็สามารถที่นำเงินเนี้ยไปซื้อได้ทุกอย่างที่ตั้งใจนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้ทุกร้านเลยนะไม่มีจำกัดพูดง่ายๆคือเอาเงินสดไปทำอะไรก็ได้นะก็คิดว่าตรงกับประเด็นที่ทุกท่านอยากให้มันเกิดนะครับประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับผมก็คือเฟสที่2นะเฟสที่2เนี่ยตอนที่เราได้รับข้อมูลนะครับกับทางด้านของคุณภูมิธรรมเขาก็บอกว่าถ้าเฟส2เนี่ยนะมันจะมีในเรื่องของการจ่ายรูปแบบเนี่ยเป็น2รูปแบบรูปแบบที่1ก็คือเป็นจ่ายรูปแบบของเงินสดนะอันนี้ก็เป็นเหมือนในคล้ายกับเฟสแรกแต่แค่ครึ่งเดียวนะก็คือครึ่งเดียวคือ 5,000 บาทส่วนอีกครึ่งหนึ่ง 5,000 บาทเนี่ยนะครับก็ดูระบบกันอีกครั้งหนึ่งว่าในเรื่องของระบบนะเกี่ยวกับบล็อกเชนหลังบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะเกี่ยวกับข้อมูลแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยถ้าเสร็จทันก็จะมีการโอนรอบที่2ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนะครับผมอันนี้ก็แน่นอนว่าต้องมีข้อขอบเขตนู่นนี่นั่นอะไรก็มาเยอะแยะไปหมดในเรื่องของเงื่อนไขการใช้จ่ายก็ว่ากันไปนะครับนะในเรื่องของภาพนี้ที่หลายท่านนะครับน่าจะจดจำก็คือส่วนบทสัมภาษณ์นะครับของทางด้านของท่านภูมิธรรมนะให้สัมภาษณ์ไว้นะครับกราฟิกนี้ก็ขอบคุณทางด้านของเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยแล้วกันนะที่เขาเรียกว่าเอามาทำให้เห็นนะเป็นตัวเลขเป็นเฟสต่างๆนะครับผมอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เป็นภาพประมาณนี้เดี๋ยวอย่างไรก็แต่วันพรุ่งนี้ครับผมนะทางด้านของการแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ล่าสุดนี้จะมีภาพแบบไหนอย่างไรหนึ่งในนั้นครับผมต้องติดตามเกี่ยวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะแถลงนโยบายเติมเงินดิจิตอล10,000 บาททั้งเฟส1เฟส2รวมไปถึงผู้ที่จะลงทะเบียนกลุ่มไม่มีมือถือด้วยเช่นเดียวกันว่าจะมีรายละเอียดหน้าตาแบบไหนอย่างไรติดตามกันแน่นอนนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวให้ท่านไปติดตามนะครับในเรื่องของการสัมภาษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีครั้งหนึ่งนะครับว่ามีการเตรียมพร้อมและก็ตอบรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตว่าอย่างไรบ้างเรียนเชิญครับเรื่องของการอภิปรายนโยบายค่ะเห็นว่าท่านนายกได้กำชับทางรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องให้ประจำทันทีคือมีเรื่องไหนที่สงสัยให้ชี้แจงทันทีเห็นว่าท่านนายกไม่อยากให้ปล่อย
ระยะเวลาไว้อยากให้ชี้แจงทันทีเพื่อความเข้าใจต่อ ใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วจริงๆว่ารัฐมนตรีทุกท่านนะคะตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมาเนี่ยก็ทำงานกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าตอนนี้ก็อยากให้กระจายให้รัฐมนตรีที่รับผิดชอบในเรื่องต่างๆเนี่ยได้ตอบเอง เพราะว่าอย่างเป็นนายกเนี่ยเป็นตอบภาพรวมได้ แต่ดีเทลในการทำงานของแต่ละกระทรวงเนี่ยเขาก็จะมีดีเทลที่เขาทำจริงๆก็ชัดเจนกว่า แล้วก็จะสามารถให้ข้อมูลประชาชนได้ชัดเจน แล้วก็จะไม่เกิดข้อสงสัยนะคะหรือการเข้าใจผิดกัน อันนี้ก็เลยคิดว่าอยากให้รัฐมนตรีที่รับผิดชอบเนี่ยได้ตอบงานของตัวเองเลยค่ะใช่ค่ะแน่นอนว่าพรุ่งนี้แถลงแล้วนะคะก็อย่างตัวดิฉันเองก็จะแถลงในภาพรวมของนโยบายทั้งหมดแต่ว่านโยบายของ Digital Wallet เนี่ยทางรัฐมนตรีคลังจะเป็นคนแถลงในรายละเอียดทั้งหมดค่ะอย่างหาเสียงไว้ก็คือ 10,000 บาทได้ทั้งหมดก้อนเดียวเป็นดิจิตอลวอลเล็ตเลยแต่ทีเนี้ยดูเหมือนว่าจะมีวิธีการทำกับหาเสียงไว้มันจะต่างกันออกไปเลยการชี้แจงของเราจะทำให้ประชาชนมั่นใจหรือว่าเราสามารถอธิบายยังไงได้บ้างนะคะค่ะมันมีความแตกต่างแน่นอนนะคะพอได้ลงมือทำจริงๆเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยมันมีในเรื่องของระบบที่จะต้องติดตั้งอีกนานต้องทำอีกนานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเมื่อระบบและอย่างอื่นเนี่ยมันยังมีการข้อวิพากษ์ต่างๆซึ่งมันต้องรอแต่ว่าเศรษฐกิจรอไม่ได้ประชาชนรอไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนในจุดนี้ให้ประชาชนก่อนเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยเป้าหมายของเราในการทำดิจิทัลวอลเล็ตนั่นก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบแล้วกระตุ้นไม่พอเนี่ยเรายังพร้อมที่จะปรับในเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจในแบบดิจิทัลด้วยแต่ว่ามันมาช้ากว่าเพราะฉะนั้นนะคะเศรษฐกิจต้องถูกกระตุ้นก่อนเราทำอันนี้เสร็จเราไม่ได้มีแค่นโยบายเดียวเรามีอีกหลายๆอันที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่อันนี้ค่ะเป็นอันหลักที่ว่ามันเร่งด่วนเห็นผลทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากรีบทำใช่ค่ะยังไงก็ต้องจ่ายเงินเดียวเลยเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียวแต่เดี๋ยวนี้ที่ต้องทำเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลอะไรจากการที่วางแผนเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่าการวางแผนกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันมีหลายเฟสที่ต้องกระตุ้นนะคะอย่าง 10,000 บาทที่เราจะแถลงไปแล้วว่าจะจ่ายก่อนเนี่ยค่ะก็เป็นอันนึงที่กระตุ้นภาพใหญ่เลย1ภาพก่อนนะคะแต่ส่วนที่หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องไม่ลืมทิ้งโครงสร้างว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าโครงสร้างของดิจิทัลที่เราจะต้องทำต่อด้วยอันนี้ก็คือสำคัญตอนแรกเนี่ยเราจะไม่ให้เป็นเงินสดเลยทั้งหมดใช่ไหมเป็นดิจิทัลทั้งหมดแต่ว่าอย่างที่บอกเศรษฐกิจมันรอไม่ได้เราก็เลยต้องแบ่งเฟสดิจิทัลยังอยู่เราอาจจะเปลี่ยนเป็นว่า 5,000 ไหมหรือยังไงเดี๋ยวให้ทางรัฐมนตรีคลังแถลงรายละเอียดแต่พอแบ่งจ่ายอะค่ะพอแบ่งจ่ายมันอาจจะไม่ใช่พายุหมุนเหมือนที่เราตั้งใจไว้มันหลายคนก็มองว่าพอแบ่งจ่ายอาจจะเป็นแค่แบบ depression อะไรแค่นี้ไม่ใช่พายุหมุนที่เราตั้งใจมันเป็นการกระตุ้นแน่นอนนะคะแต่ว่ารูปแบบเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ขอให้รัฐมนตรีคลังแจ้งรายละเอียดได้ไหมอีกทีนะคะเป้ามันจะลดลงไหมคะหมายถึงว่าเป้าการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ค่ะเพราะว่าเราแบ่งเฟสแล้วเราก็ทราบว่าอย่างที่บอกไม่ได้มีนโยบายเดียวที่จะทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการแบ่งทีละเฟสแล้วก็ควบคู่กับนโยบายอื่นๆก็จะทำให้การเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจอยู่ดีค่ะมันล่าช้าเพราะว่าเราเข้ามาเนี่ยเราคิดว่าจริงๆแล้วมันจะสามารถระบบมันจะ process ผ่านไปได้เลยแต่ทีนี้เนี่ยมันต้องมีการรับฟังแน่นอนว่าถ้าเราไม่เกิดการรับฟังอันนี้ขึ้นเนี่ยมีปัญหาใหญ่แน่นอนเรารับฟังหลายๆฝ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าอย่างที่สัมภาษณ์ไปหลายรอบก่อนอันนี้คือเรารับฟังหลายๆฝ่ายว่ามีข้อกังวลอะไรมีข้อสงสัยอะไรอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำให้มันรัดกุมแล้วก็ดีที่สุดกับประเทศด้วยค่ะโอเคเนาะขอบคุณนะคะการตอบเต็มที่เลยนะครับพรุ่งนี้นี่มั่นใจไหมครับว่าเห็นเขาบอกว่าจองคิวเหรอคะก็ทำเต็มที่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วขอโฟกัสเรื่องน้ำท่วมหลังจากแถลงก่อนค่ะขอบคุณมากขอบคุณนะครับเอาละนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดที่นำมาสรุปอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะก่อนที่จะรู้ความชัดเจนในเรื่องของวันพรุ่งนี้ 12 กันยายนนะครับว่าเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันแน่นอนหลังจากที่รู้ชัดเจนแล้วนะครับผมก็อธิบายกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ